อาการสะอึกหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า Hiccup เนี่ยคืออาการที่ปอดแล้วก็กระบังลมทำงานไม่สัมพันธ์กันนะคะมันก็เวลาหายใจเข้าเนี่ยจะเกิดอาการสะดุดนะคะหรือเราเรียกว่าสะอึกเนี่ยวิธีแก้ไขก็คือการสูดลมหายใจเข้าให้เต็มปอดนะคะแล้วก็กลั้นไว้เท่าที่เราจะทำได้นะคะแล้วก็ปล่อยค่อยๆปล่อยออกมาทีละน้อยทีละน้อยนะคะวิธีนี้นะคะจะเป็นการทำให้ปอดและกระบังลมเนี่ยกลับมาทำงานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นวิธีการแก้ไขอาการสะอึกค่ะ ถ้าเกิดว่ายังไม่หายในครั้งแรกนะคะก็ทำต่อๆไปนะคะแล้วก็ได้ผลแน่นอนค่ะลองทำดูนะคะ